สวัสดีครับผมไทม์จาก Ideal Group Channel นะครับในคลิปที่แล้วเราได้พูดเกี่ยวกับ Carbon Credit ในคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูเกี่ยวกับ Carbon Footprint นะครับหรือรอยเท้าคาร์บอนถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ Carbon Footprint คืออะไร Carbon Footprint คือปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซเรือนกระจกอื่นๆเช่นก๊าซมีเทนหรือก๊าซไนตรัสออกไซด์ที่ปล่อยออกมาจากการผลิตภัณฑ์หรือบริการตามข้อกำหนด ISO 14040 ตลอดวัฏจักรชีวิตซึ่งแหล่งกำเนิดของก๊าซดังกล่าวมาจากกิจกรรมต่างๆเช่นการใช้ไฟฟ้าหรือการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลกระบวนการในภาคอุตสาหกรรมหรือกสิกรรมเป็นต้นโดยใช้ตัวบ่งชี้คือโอกาสในการเกิดสภาวะโลกร้อนซึ่งเราควรศึกษาเรื่องคาร์บอนฟุตปรินท์และร่วมมือกันลดมลพิษให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้คาร์บอนฟุตปรินท์คือแนวทางที่ใช้ประเมินปริมาณก๊าซเรือนกระจก7ชนิดซึ่งแต่ละชนิดจะส่งผลให้เกิดสภาวะโลกร้อนที่แตกต่างกันการคำนวณคาร์บอนฟุตปรินท์เป็นหนึ่งในแนวทางการประเมินก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมาตลอดวัฏจักรชีวิตของสินค้าหรือบริการนั้นๆตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบแปรรูปจัดจำหน่ายจนไปถึงการกำจัดของเสียหลังใช้งานทั้งจากภาคอุตสาหกรรมและครัวเรือนทุกคนล้วนมีส่วนในการปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะจากพฤติกรรมการบริโภคเพราะการเกิดก๊าซเรือนกระจก1 ใน 4มาจากกระบวนการผลิตอาหารและไม่เว้นแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงของเราซึ่งจากผลการศึกษาในวารสาร Science เมื่อปี 2018 ที่เปรียบเทียบการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของการผลิตอาหารชนิดต่างๆ29ชนิดทั้งเนื้อสัตว์ผักผลไม้เพราะว่าการผลิตเนื้อวัวมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงที่สุดและจากข้อมูลยังบอกอีกว่าการทำฟาร์มยังทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกมากที่สุดในห่วงโซ่การผลิตเพราะฉะนั้นการเลือกอาหารและพฤติกรรมการกินอย่างเหมาะสมสามารถช่วยลดคาร์บอนฟุตปรินท์ได้ในขณะนี้ประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศเช่นสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษฝรั่งเศสแคนาดาญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เริ่มมีการนำแนวคิดเรื่องฉลากคาร์บอนฟุตปรินท์มาใช้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเป็นทางเลือกกับผู้บริโภคเพื่อเป็นการกระตุ้นผู้ผลิตในการใช้เทคโนโลยีและวิธีการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมีการเรียกร้องให้สินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทยต้องติดเครื่องหมายคาร์บอนฟุตปรินท์เช่นกันฉลากคาร์บอนแบ่งออกเป็น2ประเภทคือฉลากแบบที่1ซึ่งพิจารณาการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากทั้งวงจรชีวิตของผลิตภัณฑ์ตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบการขนส่งการผลิตการบรรจุหีบห่อหรือการใช้งานจนกระทั่งการกำจัดของเสียที่เกิดขึ้นซึ่งการดำเนินงานจะใช้เวลาค่อนข้างมากเนื่องจากมีกระบวนการประเมินที่ซับซ้อนฉลากแบบที่2ซึ่งพิจารณาจากการประเมินการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยพิจารณาเฉพาะก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิตเท่านั้นซึ่งวิธีนี้จะใช้เวลาในการดำเนินการน้อยกว่าแบบแรกโดยในช่วงแรกของโครงการจะมุ่งเน้นการออกฉลากคาร์บอนเครดิตแบบที่2เพื่อให้ดำเนินการออกฉลากกระทำได้รวดเร็วเพื่อรองรับกระแสของผู้บริโภคในการมีส่วนร่วมเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาสภาวะโลกร้อนฉลากคาร์บอนจะแสดงข้อมูลให้ผู้บริโภคทราบว่าสินค้าหรือบริการนี้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับสูงค่อนข้างสูงปานกลางค่อนข้างต่ำหรือต่ำโดยแสดงผลเป็น5ระดับโดยใช้หมายเลข1 ถึง 5สินค้าที่ได้ฉลากคาร์บอนเบอร์5หมายความว่าสินค้านั้นอยู่ในกลุ่มที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศน้อยที่สุดและมีความเป็นมิตรต่อสภาพภูมิอากาศหรืออีกนัยยะหนึ่งคือสินค้าหรือบริการนั้นมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและสามารถช่วยบรรเทาปัญหาสภาวะโลกร้อนได้ข้อดีของการมีฉลากคาร์บอนคือในแง่ของผู้บริโภคจะได้มีทางเลือกใหม่ในการซื้อสินค้าและบริการเป็นการกระตุ้นให้ผู้ผลิตปรับปรุงกระบวนการผลิตการได้มาซึ่งวัตถุดิบและผลิตสินค้าที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยซึ่งถือว่ามีส่วนร่วมในการช่วยลดปัญหาสภาวะโลกร้อนในแง่ผู้ผลิตจะสามารถลดต้นทุนการผลิตจากการพัฒนากระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นลดการใช้พลังงานฟอสซิลเพิ่มการใช้พลังงานหมุนเวียนลดของเสียในกระบวนการผลิตซื้อวัตถุดิบได้ถูกลงจากการปรับเปลี่ยนสูตรในการผลิตและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่บริษัทจบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับฉลากคาร์บอนหากผู้ชมนะครับไปเดินซื้อสินค้าแล้วพบว่าสินค้าเหล่านั้นมีฉลากคาร์บอนอย่าลืมอุดหนุนสินค้าของแบรนด์นั้นๆด้วยนะครับเพราะว่าสินค้าเหล่านั้นเนี่ยสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่าสินค้าที่ไม่มีฉลากคาร์บอนถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปแบบนี้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมอีกในเอพิโซดต่อๆไปนะครับไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ